สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องอิงนะคะก็จะมารีวิวสีเรืองแสงนี่ค่ะสโลว์อย่างกับทุกที่เลยสโลว์นิดเดียวค่ะมาลองเปิดซิกกันเลยสีแต่ละสีมันดูเหมือนกันนะคะแต่ตอนระบายจะไม่เหมือนกันมาแนะนำสีนะคะดูส้มสีส้มสีชมพูสีส้มสีชมพูสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีเขียวสีเหลืองแล้วก็ทั้งหมดนะคะก็มี2 สีนะคะใส่ในนี้เลยสีเรืองแสงนะคะดูยังไงก็ดูตรงปลายก้นนะคะว่ามีสีดำไหมถ้ามีก็คือสีเรืองแสงนะคะตรงนี้เลยปลายก้นนะคะนี่ก้นเรียกอย่างหนึ่งว่าแบบนี้นะคะก้นเรียกอย่างหนึ่งว่าตูดนะคะก้นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตูดนะโอเคเป็นแบบนี้นะก็นะคะก็เป็นพลาสติกนะคะถุงกระเป๋าก็จะมีกิ้มเมาส์แล้วก็มีตัว M นะคะ M เป็นแบบนี้เลยนะคะโอเคนะคะก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้น้องอิงนะคะอย่าลืมกดกันนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องอิงนะคะบ๊ายบายคลิปนี้อาจจะถ่ายไวหน่อยนะไม่ได้เย้ยังไม่ไปไหนนะคะก็ยังอยู่เหมือนเดิมอย่าลืมกดนะคะอย่าลืมกดนะอันนี้มีกี่ช่องเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 23นะคะในนี้23ช่องนะโอเคนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องอิงนะคะอย่าลืมกดกันนะอย่างที่พูดไปบ๊ายบาย